ใครที่อยากมีโฮมคาเฟ่เล็กๆไว้ที่บ้านแต่ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกาแฟเราขอแนะนำเป็นมินิคอฟฟี่แมชชีนรุ่น EL09 เครื่องนี้เลยค่ะทุกคนน้องเขาจะเป็นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติของแบรนด์ Easy Home ที่ทำออกมาดีไซน์สวยแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆรุ่นนี้จะรองรับกาแฟแบบบดแล้วก็แคปซูลเคคัพนะคะเพียงแค่ใส่กาแฟลงไปเติมน้ำลงในเครื่องแล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้นะคะรอประมาณ20 วินาทีก็จะได้กาแฟดิบหอมๆแบบนี้เลยค่ะรสชาติก็คืออร่อยกลมกล่อมฟิลกาแฟดิบและนอกจากนี้ยังเอามาทำเป็นเมนูชาได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบชงเครื่องดื่มทานเองที่บ้านเครื่องนี้คือเหมาะมากและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเครื่องเขามีน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาสะดวกจะเอาไปตั้งชงกินที่ออฟฟิศหรือว่าย้ายไปมุมไหนของบ้านเนี่ยก็คือทำได้เลย